คลิปนี้สนับสนุนโดย Picassus ครับสวัสดีครับผมเกิดจากช่องเขินมิวครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกล้อง Action Cam ตัวใหม่ล่าสุดจาก DJI ก็คือกล้องที่อยู่ในมือผมตอนนี้เลยครับ DJI Osmo Action 3ก่อนหน้านี้นะครับทาง DJI ก็ได้เคยออก Product ที่เป็นกล้อง Action Cam มาก่อนหน้านี้แล้ว2รุ่นก็คือ Osmo Action รุ่นแรกที่จะมีดีไซน์ที่คล้ายกับกล้อง Action Cam ที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆและพออัปเกรดขึ้นมาเป็น DJI Osmo Action 2ก็มีการเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์กล้องให้ออกมาเป็นรูปแบบโมดูลขนาดเล็กจุดเด่นก็จะเป็นระบบแม่เหล็กที่จะทำให้เราถ่ายได้สนุกแล้วก็สะดวกมากขึ้นแต่พออัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น Osmo Action 3ทาง DJI ก็ได้มีการหยิบเอาข้อดีของทั้ง2รุ่นมาทำการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวกล้องให้ดียิ่งขึ้นไปอีกจากที่ผมได้ไปใช้งานกล้องตัวนี้มาสักพักแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวกล้องมีการอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าใช้ขึ้นมากๆกล้อง Action Cam ตัวนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมรีวิวเต็มๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับ DJI Osmo Action 3 ก็จะมีวางขายทั้งหมด2แพ็กเกจด้วยกันก็คือตัวแพ็กเกจ Standard Combo แล้วก็แพ็กเกจ Adventure Combo ทั้ง2แพ็กเกจนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันก็คือจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้อย่าง Osmo Extension Rod ที่จะเป็นไม้เซลฟี่สติ๊กน้ำหนักเบาสามารถยืดออกไปได้ไกล 1.5 เมตรและถ้าไม่ได้ยืดตัวไม้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 0.3 เมตรแต่ตรงนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ทาง DJI เขาไม่ได้แถมตัวขาตั้งขนาดเล็กมาให้เราด้วยตรงนี้เราก็เลยต้องไปหาซื้อตัวขาตั้งกันเอาเองนะครับและในแพ็กเกจนี้ก็จะมีแบตเตอรี่เพิ่มมาให้อีก2ก้อนรวมกันเป็นทั้งหมด3ก้อนก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่เขามีแพ็กเกจที่มีแบตเตอรี่เพิ่มมาให้เยอะขนาดนี้เลยถ้าใครซื้อแพ็กเกจนี้ไปก็สามารถใช้งานตัวกล้องได้ทั้งวันเลยนะครับและตัวอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่เคสอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ด้านในสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ทั้งหมด3ก้อนที่ฝาปิดด้านในจะมีช่องสำหรับใส่ SD card ได้2ใบและที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือตัวเคสจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวได้ด้วยเคสตัวนี้จะไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแต่เราต้องนำสาย USB Type C มาเสียบเข้าที่ด้านข้างตัวเคสเพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในได้พร้อมๆกันทั้ง3ก้อนเลยและที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับก็คือถ้าเราใส่แบตเตอรี่ไว้ในตัวเคสเราจะสามารถใช้เคสตัวนี้เป็น power bank เพื่อชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์อื่นๆของเราได้ด้วยที่ปุ่มด้านหน้าตัวเคสก็จะเอาไว้เช็คสถานะของแบตเตอรี่ได้ตัวแบตเตอรี่เคสตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมชอบมากที่สุดในแพ็กเกจ Adventure Combo ตัวนี้เลยนะครับราคาของ DJI Osmo Action 3 ตัว Standard Combo จะมีราคาอยู่ที่ 12,500 บาทและตัว Adventure Combo จะมีราคาอยู่ที่ 15,500 บาทเท่านั้นเองส่วนตัวผมว่าทาง DJI ก็เปิดราคาออกมาได้ดีแล้วก็น่าซื้อมากๆสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอทั้งวันหรือว่าใช้งานตัวกล้องบ่อยๆอยู่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมนะครับก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัวแพ็กเกจ Adventure Combo ไปเลยก็จะคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมอย่างพวกแบตเตอรี่หรือว่าตัวไม้เซลฟี่สติ๊กเพิ่มทีหลังนะครับสำหรับตัวกล้อง DJI Osmo Action 3 ตัวนี้นะครับก็จะกลับไปใช้ดีไซน์แบบเดิมที่หน้าตาจะคล้ายหรือแทบจะเหมือนกับ DJI Osmo Action รุ่นแรกเลยรอบๆตัวกล้องนะครับจะมีการใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานและป้องกันการกระแทกได้เป็นอย่างดีโดยที่ตัวกล้องนะครับจะมีน้ำหนักเบาเพียงแค่145 กรัมเท่านั้นแล้วก็นี่นะครับถ้าผมกดเปิดเครื่องขึ้นมาตัวกล้องก็จะสามารถเปิดใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากๆรวมไปถึงถ้าผมปิดเครื่องแล้วก็ถ้าผมทำการกดที่ปุ่ม Record ด้านบนตรงนี้นะครับตัวกล้องก็จะทำการ Record วิดีโอให้ผมได้อย่างรวดเร็วเลยอันนี้ก็จะสังเกตว่าตัวกล้องทำการ Record เรียบร้อยแล้วจอด้านหลังจะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 2.25 นิ้วส่วนจอหน้าจะมีขนาดอยู่ที่ 1.4 นิ้วและ DJI Osmo Action 3 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Action Cam ตัวแรกที่สามารถทัชสกรีนที่จอหน้าได้แล้วเลยทำให้จอหน้ามีประโยชน์กับการใช้งานมากๆโดยเฉพาะในตอนที่เราติดตั้งตัวกล้องไว้กับอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วปกติเราจะต้องทำการถอดตัวกล้องออกมาก่อนแล้วก็ไปปรับเมนูที่จอหลังแต่ตอนนี้นะครับเราสามารถปรับการตั้งค่าตัวเมนูหรือว่าปรับการตั้งค่าตัวกล้องผ่านที่จอด้านหน้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็จอหน้านะครับจะใช้งานได้ดีสุดๆในตอนที่เราถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่าตอนที่เราถ่ายวิดีโอวล็อกเพราะว่าเราสามารถควบคุมแล้วก็ตั้งค่าตัวกล้องผ่านจอหน้าได้ง่ายมากๆอีกอย่างที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือคุณภาพของจอหน้าสามารถแสดงผลได้ละเอียดเทียบเท่ากับจอหลังเลยตัวจอด้านหน้าเนี่ยดีมากๆพวกเมนูหรือว่าอินเทอร์เฟซด้านในก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนหน้านี้แทบทั้งหมดเลยและในรุ่น DJI Osmo Action 3 ตัวนี้นะครับก็จะรองรับการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งถ้าเราตั้งตัวกล้องขึ้นเนี่ยเมนูด้านในก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบแนวตั้งให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับตัวจอทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถปรับความสว่างได้สูงสุดที่750นิตตอนที่เราใช้งานกลางแสงแดดเนี่ยตัวจอก็สามารถสู้แสงได้สบายๆการตอบสนองของตัวจอเวลาที่เราเลือกเมนูก็ทำได้ดีมากๆและสำหรับใครที่อยากประหยัดพลังงานตัวจอมากขึ้นส่วนตัวผมนะครับก็แนะนำให้เข้าไปเปิดโหมด Single Screen Preview เพื่อไม่ให้จอหน้าแล้วก็จอหลังทำงานพร้อมๆกันอยู่ตลอดเวลาถ้าเราจะใช้งานในส่วนของจอหน้าก็ให้เราทำการสไลด์เพื่อปลดล็อก
จอหน้าก็จะทำงานเพียงจอเดียวส่วนจอหลังก็จะทำการล็อกแล้วก็ปิดการทำงานลงไปตรงนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดแบตเตอรี่ไปเยอะมากๆที่ด้านข้างตัวกล้องตรงนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ก็ให้เรากดที่ตัวปุ่มตรงนี้แล้วก็สไลด์ขึ้นเพื่อทำการปลดล็อกด้านในก็จะมีแบตเตอรี่อยู่1ตัวนะครับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบใหม่จะมีความจุอยู่ที่ 1,770 มิลลิแอมป์จากที่ผมได้ไปใช้งานมาก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแบตเตอรี่มันอึดขึ้นกว่าเดิมมากๆนอกจากนั้นนะครับการใช้งานตัวแบตเตอรี่กับตัวกล้องก็จะมีการออกแบบให้ใช้งานในสภาพอากาศที่เย็นจัดได้ถึง-20 องศาเลยแล้วก็ในเรื่องของโอเวอร์ฮีทตัวกล้องก็สามารถจัดการได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมก็ได้ไปใช้งานตัวกล้องกลางแดดถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ 4K 60 เฟรม 120 เฟรมตัวกล้องก็จะมีความร้อนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นปกติของกล้อง Action Cam ที่มีขนาดเล็กแบบนี้อยู่แล้วที่ผมไปถ่ายมาตัวกล้องก็ไม่ได้เตือนเรื่องโอเวอร์ฮีทอะไรขึ้นมาเลยก็สามารถใช้งานได้ปกติแต่ว่าผมลองไปถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ 4K 60 เฟรมแบบต่อเนื่องยาวๆก็สามารถถ่ายทิ้งไว้ได้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งตัวกล้องก็มีการเตือนเรื่องโอเวอร์ฮีทขึ้นมาแล้วก็ทำการชัตดาวน์ตัวเองลงไปและผมก็ไปลองถ่ายที่คุณภาพ 4K 24 เฟรมผมสามารถถ่ายวิดีโอได้ยาวต่อเนื่องถึง2ชั่วโมงกว่าๆจนแบตเตอรี่หมดแล้วก็ในขณะที่ผมทำการถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยตัวกล้องก็ไม่ได้มีการเตือนโอเวอร์ฮีทอะไรขึ้นมาเลยตรงจุดนี้ทาง DJI ก็ทำได้ดีมากๆนะครับฝาปิดตัวนี้เราก็สามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถประกอบเข้าไปใหม่แก๊กให้มันดังแก๊กแบบนี้แล้วก็ในช่องใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับจะมีช่องสำหรับใส่ SD card มาให้อีกช่องหนึ่งกดเพื่อนำ SD card ออกมาแบบนี้ได้เลยส่วนตัวผมนะครับก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัวการ์ดที่เป็นยี่ห้อ SanDisk Extreme Pro สีดำแดงแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครจะซื้อการ์ดรุ่นนี้นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อกับร้านใหญ่ๆนะครับเพราะว่าตัวการ์ดรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีของปลอมเยอะมากๆอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเวลาปิดฝาปิดด้านข้างเนี่ยก็ให้เราปิดแล้วก็ดันลงมาแบบนี้นะครับเพื่อทำการล็อกฝาปิดด้านข้างตรงนี้เอาไว้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของตัวกล้องตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง USB Type C ตัวฝาปิดเนี่ยก็สามารถดึงออกได้เหมือนกันสำหรับช่อง USB Type C ตรงนี้นะครับก็จะเอาไว้ใช้สำหรับชาร์จไฟถ้าเราทำการชาร์จแบตเตอรี่ที่ช่องนี้นะครับตัวกล้องจะรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุดถึง30 วัตต์เลยแต่ว่าเราก็ต้องมีอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จไฟได้สูง30 วัตต์ด้วยแล้วก็เวลาในการชาร์จจาก 0% ถึง 80% ก็ได้ใช้เวลาเพียง18นาทีเท่านั้นเองรวมไปถึงตัวแบตเตอรี่เคสก็ได้ใช้เวลาในการชาร์จเพียง56นาทีในการชาร์จแบตเตอรี่ทั้ง3ก้อนได้ที่ 80% ก็เรียกว่าสามารถชาร์จได้ไวมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว DJI Osmo Action 3 แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เคสที่เขามีมาให้ในแพ็กเกจ Adventure Combo แล้วก็ที่ช่อง USB Type C ตรงนี้นะครับนอกจากที่เราจะทำการชาร์จไฟได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้ในการโอนถ่ายข้อมูลได้ด้วยและที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือเราสามารถนำตัว My Wireless อย่างตัว DJI Mic แล้วก็ทำการต่อตัวอะแดปเตอร์ USB Type C หลังจากนั้นนะครับเราสามารถนำตัวรับมาเสียบเข้าที่ช่อง USB Type C ที่ด้านข้างตัวเครื่องได้เลยตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานตัว My Wireless ได้ง่ายมากๆนะครับถ้าเราใช้งานตัว My Wireless อยู่ทางด้านขวาบนของตัวจอก็จะมีรูปไมค์ขึ้นมาตรงนั้นก็จะเป็นการบอกว่าเราได้เปิดใช้งานตัว My Wireless เรียบร้อยแล้วด้านในเมนูนะครับเราก็สามารถเข้าไปปรับค่าเกณฑ์ของตัวไมค์ได้ด้วยแล้วก็ถัดมาที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องแล้วก็จะเป็นปุ่ม Quick Switch ด้วยตรงนี้เราสามารถเข้าไปสร้างการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอของเราแบบคอสตอมที่เป็น C1 C2 ได้ในตัวกล้องและเราสามารถเลือกการตั้งค่าแบบคอสตอมที่เราบันทึกไว้มาอยู่ในปุ่ม Quick Switch ตัวนี้ได้เลยปุ่มนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นมากๆนะครับที่ด้านบนตัวกล้องนะครับ2รูนี้ก็จะเป็นลำโพงแล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Record สีแดงแล้วก็ที่ด้านหน้าตัวกล้องนะครับตรงนี้จะเป็นโลโก้ Action 3 ตรงตัว O นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดค่าไว้บาลานซ์แล้วก็วัดค่าแสงได้อย่างละเอียดแล้วก็แม่นยำมากๆแล้วก็ตัวกล้องนะครับจะมีไมค์มาให้เราทั้งหมด3ตัวด้วยกันก็จะสังเกตว่าทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาของตัวโลโก้เนี่ยจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไมค์2ตัวที่เอาไว้รับเสียงด้านหน้าแล้วก็จะมีไมค์ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านล่างตัวเครื่องแต่ว่าจะฝังอยู่ใต้โลโก้ DJI ตรงนี้เราสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าในส่วนของตัวไมค์ได้ในการตั้งค่าในตัวกล้องว่าจะให้ตัวไมค์อัดเสียงมาเป็นแบบโมโนสเตอริโอจะเปิดการใช้งานตัวไมค์โดยการรับเสียงด้านหน้าอย่างเดียวแล้วก็จะมีในส่วนของการเปิดปิดฟีเจอร์อย่างตัว Wind Noise Reduction ที่ตัวกล้องจะสามารถลดเสียงลมที่เข้ามายังตัวไมค์ได้ด้วยตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าตามการใช้งานของเราได้เลยเดี๋ยวเราไปฟังการทดสอบเสียงที่ได้จากตัวไมค์ DJI Osmo Action 3 ตัวนี้กันเลยดีกว่าโอเคครับผมแล้วก็วันนี้เป็นเช้าวันที่2แล้วนะครับที่เราอยู่ที่เกาะสีชังนะครับอันนี้ก็เป็นการเทสไมค์ไปในตัวด้วยนะครับตอนนี้เราเปิดเป็นแบบฟรอนต์ก็คือมันจะรับเสียงด้านหน้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่พักอะไรนะ The Anchor The Anchor The Anchor ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารกัน
ระบบ Quick Release แบบแม่เหล็กที่มีอยู่ในรุ่น DJI Osmo Action 2 ทาง DJI ก็ได้นำฟีเจอร์ตัวนี้มาใส่ในรุ่น DJI Osmo Action 3 ตัวนี้ด้วยนี่นะครับก็จะสังเกตได้ว่าที่ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะมีเป็นเหมือนตัวล็อกอยู่2ด้านแผ่นด้านใต้ตรงนี้นะครับก็จะมีแม่เหล็กอยู่ด้านในนี่นะครับเราสามารถนำตัว Quick Release ที่เขาแถมมาให้เนี่ยทำการล็อกเข้ากับที่ด้านใต้ของตัวกล้องได้เลยเวลาที่ตัว Quick Release กับตัวกล้องอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยถ้าผมปล่อยปุ๊บมันก็จะล็อกเข้าไปแบบนี้เลยนี่นะครับพอตัว Quick Release มันเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแน่นหนามากๆตัว Quick Release ตรงนี้นะครับที่ด้านใต้เนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นเมาส์ที่เราสามารถติดกับอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ของกล้อง Action Cam ทั่วๆไปได้เลยนี่นะครับผมก็สามารถนำตัว Quick Release มาติดเข้ากับตัวไม้ Selfie Stick ของ DJI ได้แบบนี้เลยแล้วก็นำตัวกล้องมาติดเข้าแบบนี้นะครับพอเราติดตัว Quick Release เข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้เราดันอีกทีหนึ่งให้แน่ใจด้วยนะครับว่าตัว Quick Release มันเข้าล็อกแล้วเราก็จะไม่สามารถดึงตัวกล้องออกมาได้เลยนะครับนี่มันจะล็อกได้ดีมากๆนะครับสำหรับระบบ Quick Release ของ DJI Osmo Action 3 ตัวนี้แล้วก็ถ้าเราต้องการถอดตัว Quick Release ก็ให้เรากดที่ด้านข้างตัว Quick Release ทั้ง2ด้านแล้วก็ทำการดึงออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยตัว Quick Release ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าเราสามารถถอดตัวกล้องออกไปติดกับ Quick Release ตัวอื่นได้อย่างรวดเร็วมากๆแล้วก็ถ้าเราซื้อตัว DJI Osmo Action มาทั้ง2แพ็กเกจก็จะมีเคสตัวนี้แถมมาให้ในเซตด้วยวิธีการใส่ตัวเคสนะครับก็ให้เราปลดล็อกตัวเคสที่ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ทำการปลดล็อกหลังจากนั้นครับก็ให้เรานำตัว DJI Osmo Action 3 ใส่เข้าไปที่ด้านหน้าตัวเคสแบบนี้ได้เลยก็ให้ง้างตัวเคสออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ทำการดันตัวกล้องเข้าไปให้สุดพอเราดันสุดแล้วนะครับก็ให้เราทำการล็อกตัวเคสแบบนี้ได้เลยหน้าตาเวลาใส่เคสก็จะประมาณนี้นะครับนอกจากตัวเคสจะสามารถช่วยป้องกันการกระแทกให้กับตัวกล้องของเราได้ดีกว่าเดิมแล้วเราสามารถเปลี่ยนการถ่ายวิดีโอแบบแนวนอนแบบนี้มาเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งได้โดยการใช้ตัว Quick Release มาติดเข้าที่ด้านข้างตัวเคสตรงนี้ได้เลยนะครับที่ด้านข้างตัวเคสตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบแม่เหล็กที่เหมือนกับแม่เหล็กที่อยู่ใต้ตัวเครื่องเลยเราก็สามารถนำตัว Quick Release ตัวนี้มาเสียบเข้าแล้วก็ทำการกดลงไปให้แน่นนะครับนี่ให้ดังนี่นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอให้เป็นแบบแนวตั้งได้แล้วฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยให้เราสามารถผลิตคอนเทนต์ที่เป็นแบบแนวตั้งได้สะดวกขึ้นมากๆ DJI Osmo Action 3 สามารถกันน้ำได้ทุกรูปแบบก็จะมีการอัปเกรดให้ตัวกล้องสามารถดำน้ำได้ลึกกว่าเดิมถึง16 เมตรโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่เคสใดๆเลยและถ้าเราใส่ตัวเคสตัวกล้องจะสามารถดำน้ำได้ลึกถึง60 เมตรเลยนะครับที่รอบๆตัวเลนส์ cover ตัวนี้นะครับก็จะมียางสำหรับการกระแทกตัวกล้องมาให้และตัวหน้าเลนส์นะครับก็จะมีการเคลือบโคตติ้งใช้เป็น Hydrophobic Glass ที่จะช่วยในการกันน้ำมาเกาะที่หน้าเลนส์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ที่หน้าเลนส์ตัวนี้นะครับถ้าเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยเราสามารถหมุนถอดตัวหน้าเลนส์ตัวนี้ออกมาเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ได้ตัวกล้องของ DJI Osmo Action 3 จะใช้เป็น CMOS sensor ขนาด 1:1.7 นิ้วตัวกล้องจะมีค่ารูรับแสงฟิกซ์เอาไว้ที่ f 2.8 ระยะโฟกัสใกล้สุดจะอยู่ที่30 เซนติเมตรถ้าเรานำตัวกล้องเข้าใกล้วัตถุมากเกินไปก็จะหลุดโฟกัสถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบปกติก็จะเป็นโฟกัสแบบ Infinity ก็คือจะชัดทั้งภาพนะครับ DJI Osmo Action 3 ตัวนี้สามารถถ่ายภาพได้ความละเอียดสูงสุดที่12 ล้านพิกเซลสามารถเลือกฟอร์แมตได้ทั้ง JPEG และ RAW ไฟล์ในส่วนของวิดีโอก็สามารถถ่ายได้เทียบเท่ากับรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง DJI Osmo Action 2 ก็คือจะถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 4K 120 เฟรม 2.7K 120 เฟรมและ 1080p ที่240เฟรมตรงนี้ตัวกล้องก็สามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพที่สูงมากๆอยู่แล้ววิดีโอบิตเรทของตัวกล้องเราสามารถถ่ายได้สูงสุดที่130 Mbps ค่า ISO ของตัวกล้องเราสามารถดันได้สูงสุดจาก100จนไปถึง 12,800 เลยจากที่ผมได้ไปลองถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยมาก็ต้องบอกเลยนะครับว่าฟุตเทจที่ได้สามารถนำมาใช้งานได้จริงเลย Color Profile ของกล้องตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกใช้งาน2ตัวด้วยกันก็คือตัว normal ที่เราจะได้สีสันแล้วก็ contrast ที่กำลังดีกับการใช้งาน Color Profile ตัวนี้นะครับก็จะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบเกรดสีต้องการ workflow การทำงานที่ง่ายแล้วก็นำไฟล์ไปใช้งานได้เลยส่วน Color Profile ตัวนะครับก็จะเป็นตัว Decentralized Color Profile ตัวนี้นะครับก็จะมีสีสันแล้วก็ contrast ที่จืดลงมาอีกส่วนตัวผมนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็น Pixel Profile ตัวนี้เพื่อนำไปเกรดสีวิดีโอต่อนั่นเองจุดเด่นของกล้อง Action Cam นะครับก็คือตัวกล้องสามารถถ่ายในมุมมองที่กล้องใหญ่ๆหรือว่ากล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายไม่ได้อย่างการเอาตัวกล้องไปดำน้ำหรือว่าการติดตัวกล้องไว้กับยานพาหนะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆแต่ว่าส่วนตัวผมนะครับผมก็จะชอบใช้กล้อง Action Cam มาเป็นกล้องที่ถ่ายวล็อกหรือว่าถ่ายวิดีโอซินิมาติกท่องเที่ยวของผมเพราะว่าตัวกล้องจะมีขนาดเล็กแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆวิดีโอที่ทุกคนได้ชมกันนะครับผมก็ใช้เป็นเซตอัพเล็กๆเพียงเท่านี้เองตัวเลนส์ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นเลนส์ที่มีมุมมองภาพที่กว้างที่สุดในบรรดากล้อง Action Cam ที่มีอยู่ในตอนนี้เลยโดยจะมีองศาการรับภาพอยู่ที่
155 องศาหรือเทียบเท่ากับเลนส์ระยะ 12.7 มิลลิเมตรและมุมมองภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด3แบบด้วยกันก็คือ Standard Wide แล้วก็ Ultra Wide สำหรับใครที่ชอบถ่ายบล็อกแล้วก็ต้องการมุมมองภาพที่กว้างสุดๆส่วนตัวผมก็แนะนำให้เลือกใช้เป็นเลนส์ Ultra Wide เราจะสามารถเก็บบรรยากาศรอบๆตัวเราได้ทั้งหมดและเราไม่จำเป็นต้องยื่นตัวกล้องออกไปให้ไกลจากตัวเราด้วยแต่ถ้าเราเลือกใช้เลนส์ระยะนี้นะครับเราควรคุมมุมภาพให้ตัวแบบอยู่กลางภาพเอาไว้เพราะว่าถ้าอยู่ขอบภาพตัวเราก็จะบวมนิดนึงสำหรับใครที่คิดว่าเลนส์ Ultra Wide มันกว้างเกินไปตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์ Wide ก็จะเป็นเลนส์ที่มีองศาการรับภาพที่กว้างกำลังดีแล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ด้วยแต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการภาพที่มี distortion เลยก็ให้เลือกใช้เป็นเลนส์ Standard ภาพที่ได้ก็จะไม่มีอาการบิดเบี้ยวหรือว่าความโค้งของภาพเลยแล้วก็จะเป็นเลนส์ที่ผมชอบใช้สำหรับการถ่ายวิดีโอ Cinematic ของผมด้วยระบบการสั่นของ DJI Osmo Action 3 จะเป็นการสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์มีให้เลือกใช้งานทั้งหมด3แบบตัวแรกจะเป็น Rocksteady 3.0 ระบบการสั่นตัวนี้เราสามารถเปิดใช้งานได้ทุกความละเอียดตั้งแต่คุณภาพ 1080p จนไปถึงคุณภาพ 4K 120 เฟรมการสั่นตัวที่2ก็จะมีชื่อว่า Horizon Balancing การสั่นตัวนี้ตัวกล้องจะลดการสั่นไหวและพยายามคุมมุมภาพให้อยู่ในระดับเส้นขอบฟ้าอยู่ตลอดเวลาโดยถ้าเราเอียงตัวกล้องไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาองศาการรับภาพก็ยังคงตรงแล้วก็ยังอยู่ในระดับเส้นขอบฟ้าอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราเอียงตัวกล้องมากกว่า45องศาภาพมันก็จะล้มแล้วก็เอียงตรงนี้เราก็พยายามคุมภาพให้ไม่เอียงเกิน45องศาเราก็จะได้ภาพที่ตรงขนานไปกับเส้นขอบฟ้าการสั่นโหมดนี้นะครับก็จะรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรมเท่านั้นแล้วก็ระบบการสั่นตัวสุดท้ายก็คือ Horizon Steady ระบบการสั่นตัวนี้ก็จะทำงานคล้ายๆกับระบบการสั่นที่เป็นตัว Horizon Balancing ก็คือตัวกล้องจะรักษาระดับเส้นขอบฟ้าให้เราอยู่ตลอดแต่การสั่นตัวนี้นะครับเราสามารถเอียงได้รอบแบบ360องศาเลยแต่ว่าในโหมดนี้ก็จะโดนครอปภาพเข้าไปเล็กน้อยแล้วก็จะรองรับกับการถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 2.7K 60 เฟรมเท่านั้นการโอนถ่ายไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอนอกจากที่เราจะทำการต่อตัวกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า DJI Mimo ที่มีให้ใช้งานทั้งในระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS มาใช้งานในโทรศัพท์มือถือของเราได้ง่ายๆโดยการเชื่อมต่อบลูทูธและ Wi-Fi ระหว่างตัวกล้องกับตัวโทรศัพท์มือถือเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถทำการโอนถ่ายข้อมูลควบคุมตัวกล้องหรือว่าปรับการตั้งค่าต่างๆและสามารถตัดต่อผ่านตัวแอปพลิเคชัน DJI Mimo ได้ทั้งหมดเลยตัวแอปพลิเคชันก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆโอเคผมและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวเจ้าตัวกล้อง DJI Osmo Action 3 ตัวนี้เลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาหาข้อมูลกล้อง DJI Osmo Action 3 ตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่น่าใช้ที่สุดในตอนนี้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ DJI Osmo Action 3 ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Big Camera ทุกสาขาได้เลยผมก็ต้องขอบคุณทาง DJI แล้วก็ขอบคุณทาง Picassus ด้วยนะครับที่ส่งเจ้าตัว DJI Osmo Action 3 ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel เขยหมิวกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ